ครับแต่ผมมองว่าการเป็นใหม่มันไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดก็คืออยากจะให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้กระบวนการทำงานของบอร์ดแล้วก็รู้อย่างลึกซึ้งนะครับรู้อย่างเข้าใจรู้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เราจะได้ต่อยอดไปในเครื่องอื่นๆได้นะครับสวัสดีครับในคลิปนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของ Tetherboard SG3525 กันนะครับตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายนะครับถ้าใครสนใจก็ติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็ก่อนอื่นนะครับเราก็มาเริ่มต้นในส่วนของเจ้าตัวเมนบอร์ดก่อนที่ผมถือตรงนี้ก็คือเป็นเมนบอร์ดของเครื่องเชื่อมนะครับถ้าใครได้ตรวจซ่อมก็จะมองปั๊บก็จะรู้ทันทีนะครับเจ้าตัวเมนบอร์ดเครื่องเชื่อมเนี่ยถ้าลักษณะนี้รุ่นนี้นะครับก็จะมีความสำคัญในส่วนของแผงตั้งนะครับตรงนี้ก็คือแผงตั้ง SG3525 นะครับที่ใช้ IC นะก็จะเป็นโมดูลขึ้นมาหรือว่าเราเรียกแผงตั้งนะครับเจ้าแผงตั้งตัวนี้มีหน้าที่ผลิตสัญญาณพันนะครับแล้วก็ควบคุมการทำงานของเจ้าตัวเครื่องเชื่อมนะครับจะให้ไฟแรงไฟมากจะติด OC อะไรต่างๆก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับถ้าตรงนี้เกิดเสียเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยในการซ่อมเนี่ยก็จะมีระดับขั้นตอนการซ่อมที่ค่อนข้างจะยุ่งยากอยู่นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องถอดเจ้าตัวแผงนี้ออกมาหรือว่าหลายท่านก็ไม่ได้ถอดนะครับแต่ถ้าได้ถอดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็เวลาซ่อมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตัวที่เราเปลี่ยนใหม่เข้าไปตัวที่เราซ่อมเข้าไปเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำเจ้าตัวเทสเตอร์บอร์ดนี้ขึ้นมานะครับเจ้าบอร์ดตัวนี้จะมีความสามารถในการตรวจสอบนะครับตรวจสอบเจ้าตัวแผงตั้งตัวนี้นะครับว่าสามารถทำงานได้ไหมนะครับผมก็เริ่มต้นตั้งแต่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับเปิดเครื่องขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ติดตั้งเจ้าตัวบอร์ดนี้ได้เลยนะครับก็จะมี LED ที่รายงานสถานะการทำงานแล้วก็มีในส่วนของหน้าจอนะครับที่จะรายงานแรงดันว่ามีแรงดันเท่าไหร่นะครับเราก็ไม่ต้องใช้มิเตอร์ในการตรวจซ่อมนะครับเราก็ติดตั้งเข้าไปนะครับสมมุติผมติดตั้งเข้าไปแล้วติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมี LED ในส่วนนี้นะครับส่วนนี้ก็จะรายงานว่ามีสัญญาณพันขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะรายงานว่าทั้งหมดเนี่ยทำงานได้ไหมนะครับเราก็จะมีแรงดันขึ้นมา20โวลต์5โวลต์20โวลต์5โวลต์นะครับตรงนี้ถือว่าบอร์ดนี้ทำงานได้สมบูรณ์ครับซึ่งก็เป็นคุณสมบัติของเจ้าตัวบอร์ดนี้นะครับแล้วเราก็จะสามารถที่จะทำการเทสบอร์ดได้ด้วยนะครับ1ก็จะทำการเทส IC ตัวนี้นะครับ IC op amp ตัวนี้ว่าทำงานได้ไหมนะครับก็จะมีปุ่มเทสตรงนี้สามารถเทสได้นะครับอย่างนี้นะ2นะครับทำการเทสระบบ OC หรือว่าจำลองการเกิด OC นี่เกิดจากในส่วนนี้นะครับในส่วนที่ MOSFET หรือว่า Power MOSFET เกิดช็อตหรือระเบิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะรายงานกลับมาที่หม้อแปลง300:1นะครับซึ่งเจ้าหม้อแปลง300:1ก็จะส่งแรงดันมาที่บอร์ดตัวนี้ให้บอร์ดตัวนี้หยุดการทำงานหรือหยุดการจ่ายพันนะครับเราก็จำลองว่าบอร์ดตัวนี้ทำงานได้ไหมนะครับก็จะมีปุ่มเทส OC ปุ่มนี้นะครับกดปึ๊กเข้าไปนะครับกดเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยสัญญาณพันก็จะหายนะครับเมื่อสัญญาณพันหายเนี่ยไฟตัวนี้ก็กระพริบนะครับกระพริบบอกว่าแรงดันไม่มีแรงดันก็ตกลงไปนะครับแรงดันก็ตกลงไปก็ต้องรีเซ็ตใหม่นะครับถ้าอย่างนี้ถือว่าระบบการทำงานได้สมบูรณ์นะครับแล้วก็จะมีการเทสในส่วนอื่นๆอีกนะครับก็ตรงนี้ที่ผมถือตรงนี้ก็คือแผงได24ซึ่งเป็นแผงไดในส่วนของภาคใจไฟนะครับส่วนนี้นะครับส่วนนี้ก็จะซ่อมยากอีกเหมือนกันนะครับสำหรับช่างรุ่นใหม่ๆที่ไม่มี IC นะครับแผงไดนี้ไม่มี IC ราคาเปลี่ยนใหม่ก็ไม่แพงนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเอาใส่แล้วเนี่ยใช้งานไม่ได้ซึ่งเราไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเราก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้จากเทสเตอร์บอร์ดตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็ติดตั้งลงไปที่แผงตรงนี้นะครับแผงตรงนี้นะจากนั้นเราก็เปิดไฟแล้วก็กดปุ่มเทสครับปุ่มเทสตัวนี้ก็คือถ้าสีแดงติดเนี่ยเราจะทำการเทสติดดับนะครับตรงนี้จะสามารถเทส MOSFET ได้นะครับ IF 2ตัวนี้2เบอร์นี้ได้แล้วก็เทสออปโตได้นะครับซึ่ง IF เนี่ยก็เทสตรงนี้ในบอร์ดนี้นะครับแล้วก็ออปโตตัวนี้ได้นะครับประมาณนี้นะเราก็กดนะครับกดเทสตรงนี้ถ้าทำงานได้ก็จะติดดับแล้วก็ติดดับนะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้นะเนี่ยในส่วนนี้ครับส่วนนี้เป็นแผงตั้งเป็นแผงได้24ก็จะเป็น LED ตัวนี้นะครับเนี่ยอันนี้ถือว่าทำงานได้สมบูรณ์ติดดับแล้วส่วนนี้ก็จะเป็น MOSFET นะครับ2ตัวนี้เป็น MOSFET เนี่ยตัวนี้เป็น MOSFET ตัวนี้เป็นออปโตนะครับประมาณนี้นะอันนี้คือคุณสมบัติของเขาถ้าผมถอด MOSFET ออก1ตัวนะครับอันนี้ก็จะดับไปอันนี้ก็จะดับไปนี่นะครับถ้าถอดแผงตั้ง LED ตัวนี้ก็ไม่ติดประมาณนี้นะครับติดตั้งเข้าไป
แล้วก็ส่วนสุดท้ายในการตรวจสอบนะครับถ้าใครมี MOSFET ตัวเดิมหรือว่า IF อยู่นะครับก็สามารถที่จะติดตั้งลงไปชุดนี้ได้เลยนะครับชุด4ตัวนี้ผมก็จำลองให้เป็นตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราอาจจะมี MOSFET ตัวเดิมอยู่อาจจะทำงานได้หรือไม่ได้แล้วก็กดเทสดูนะครับถ้ากดช็อตกดอะไรต่างๆกดแล้วช็อตนี่ก็จะตัวนี้ก็จะรายงานผลว่ามีการช็อตเกิดขึ้นนะครับก็จะมีการระบบการป้องกันการช็อตนะครับก็รวมๆแล้วก็ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือเป็นคู่มือนะครับเจ้าตัวคู่มือเนี่ยก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของ Tetherboard ซึ่งหลายคนถามว่าผมไม่ซื้อได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วตัวนี้เป็นทั้งคู่มือแล้วก็เป็นทั้งวิธีการตรวจซ่อมเจ้าตัวแผงตั้งนะครับซึ่งผมตั้งใจทำออกมาว่าให้เป็นมากกว่าคู่มือในการตรวจซ่อมธรรมดาทั่วไปผมตั้งใจทำออกมาว่าให้เป็นมากกว่าคู่มือที่ใช้Tetherboard ตัวนี้นะครับอย่างเช่นนะครับเรามาดูนะตรงนี้ก็จะมีสาระส่วนสาระความรู้ในเรื่องเครื่องเชื่อมมิเตอร์ทั่วไปนิดๆหน่อยๆนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีภาคอะไรนะครับจากนั้นก็จะเป็นหลักการทำงานของเครื่องเชื่อมนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการศึกษาเครื่องเชื่อมนะครับจากนั้นก็จะเข้าในส่วนของเจ้าตัวคอนโทรลบอร์ดตัวนี้ได้เลยนะครับว่าเจ้าตัวบอร์ดตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งก็ยังไม่ได้ใช่คู่มือในการใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะบอกว่าหลักการทำงานของบอร์ดเนี่ยเป็นอะไรนะครับแต่ละส่วนเนี่ยทำงานอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยแต่ละวงจรเป็นวงจรที่ผมอธิบายย่อยออกมาในส่วนของเจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับจากนั้นครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมาในส่วนของ Tetherboard นะครับ Tetherboard ในบทที่3เนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบของบอร์ดว่ามีอะไรบ้างเผื่อใครที่ต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมแล้วก็วิธีการติดตั้งวิธีการใช้งานนะครับเริ่มต้นวิธีการใช้งานนะจากนั้นครับก็จะเข้าในส่วนของกรณีศึกษาอย่างเช่นกรณีศึกษาที่2อย่างนี้นะครับกรณีศึกษาที่2นะก็ไม่มีสัญญาณพันธุ์ที่ขา1114เราจะตรวจสอบอย่างไรนะครับเราก็ติดตั้งแผงตั้งเข้าไปหรือเจ้าตัวคอนโทรลบอร์ดตรงนี้เข้าไปนะครับจากนั้นก็กดตามขั้นตอนนี้นะครับแล้วเราก็จะตรวจสอบว่าเป็นวิธีการอย่างไรอะไรเสียอะไรยังไงนะครับจากนั้นก็มีการอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของวงจรนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป็นการใช้คู่มือในส่วนปกติทั่วไปนะครับก็จะละเอียดขึ้นนะครับสุดท้ายก็อย่างเช่นอย่างนี้ครับขั้นตอนการเกิด OC นี่เกิดอย่างไรโดยประมาณนี้นะครับก็ถามว่าถ้าไม่มี Tetherboard ตัวนี้แล้วจะมีเฉพาะคู่มือตรงนี้ได้ไหมได้ครับเราสามารถนำไปศึกษาเพิ่มเติมได้ว่าหลักการทำงานของบอร์ดตัวนี้ทำอย่างไรนะครับซึ่งผมก็เขียนโดยละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมาจากหนังสือมือใหม่ซ่อมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งหนังสือเนี่ยก็จะมีในส่วนของบอร์ดตรงนี้กล่าวถึงอยู่นะครับแต่ก็ถามว่าละเอียดไหมก็จะละเอียดในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็จะตัวนี้ก็จะกล่าวเฉพาะในส่วนของบอร์ดตัวนี้นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับศึกษาดูนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยจุดเสียนะครับจุดเสียผมสรุปอาการมาได้ประมาณ 7-8 อาการนะครับว่าเราจะควรจะตรวจซ่อมอย่างไรนะครับอันนี้ตรวจซ่อมด้วยวิธีทั่วๆไปนะครับกล่าวทั่วๆไปเท่านั้นเองซึ่งหลายท่านมีแล้วล่ะมีหนังสือเล่มนี้อยู่ในมือแล้วนะครับก็จะหลักการนี้ไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับก็จะละเอียดในบางส่วนบางตอนไปนะครับอันนี้ก็จะมุ่งทำเฉพาะเจ้าตัวแผงตั้งตรงนี้นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ได้บอร์ดนี้ไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ในคลิปนี้ก็ยังไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกไปนะครับเพราะอยู่ในขั้นตอนอยู่นะครับก็มีจุดคอมเมนต์นิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าTetherboardเนี่ยผมได้นำเจ้าตัว DC to DC มา2ส่วนตรงนี้นะครับก็จะประกอบแล้วก็แพ็คให้ท่านนะครับอันดับแรกนี่ท่านต้องติดตั้งเจ้าตัว pin header ตรงนี้นะครับตามลักษณะนี้ตามรูปนี้นะครับตามรูปนี้นะจุดที่ยากที่สุดในบอร์ดในการติดตั้งบอร์ดก็จะเป็นจุดนี้ครับสำหรับผมนะสำหรับผมเพราะว่าค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรมากนะครับท่านก็ติดตั้งในส่วนนี้ไปนะครับตามรูปนะใส่ไอ้เจ้าเสา4 เสาตรงนี้ไปก่อนเอาพินเฮดเดอร์นะครับใส่เข้าไปจากนั้นก็วางตัวนี้ลงไปนะครับวางให้ถูกแนวถูกตอนของเขานะครับอุปกรณ์ทุกตัวนะครับอุปกรณ์ทุกตัวโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัว DC to DC เนี่ยแล้วก็เจ้าตัว
ถ้าตัว MCU ตัวเนี้ยผมได้ทดสอบแล้วนะครับแล้วก็ปรับแต่งให้ท่านเรียบร้อยแล้วท่านสามารถนำไปประกอบแล้วก็บัตรกรีได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะบัตรกรีเองทำเองนะครับตัวนี้นะเนี่ยประมาณนี้นะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือตัวที่จะติดตั้งเป็นลำดับสุดท้ายก็ขอให้เป็นเจ้าพินเฮดเดอร์พวกนี้นะครับพินเฮดเดอร์ตัวนี้นะเพราะว่าถ้าติดตั้งตัวนี้เข้าไปตัวนี้ก็จะติดตั้งได้ยากนะครับพินเฮดเดอร์แล้วก็ซ็อกเก็ตพวกนี้นะครับอันดับแรกเราควรจะติดตั้งก็คือเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ DC to DC ตัวนี้นะสองตัวนี้นะครับตัวนี้นะแล้วก็ติดตั้งชุดพักใจไฟแล้วก็ทดลองจ่ายไฟวัดไฟดูนะครับแล้วค่อยทดลองใช้งานกันก็หวังว่าคงจะได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านด้วยดีเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาเรียนรู้หลักการทำงานของเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับที่จะเจาะละเอียดลึกลงไปนี่ก็เทสเตอร์บอร์ดตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับแล้วก็คู่มือตัวนี้ก็โอเคนะครับก็โอเคเพราะพิมพ์สีทั้งหมดก็จะมีราคาแพงหน่อยนะครับเพราะว่าต้องการทำให้เป็นสีแล้วก็เป็นคุณภาพมาตรฐานต่อไปนะครับก็ศึกษาได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เป็นช่างซ่อมอยู่ประจำก็ใช้ตัวนี้ก็น่าจะสะดวกในระดับหนึ่งนะครับสะดวกเพราะว่าซ่อมเสร็จแล้วก็มาติดตั้งตรงนี้แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับก็จะยากขั้นตอนเดียวเท่านั้นเองก็คือต้องถอดแผงนี้ออกมาติดตั้งตรงนี้เท่านั้นเองแต่ถ้าใครได้ถอดแล้วก็ใช้แผงนี้ก็โอเคครับหรือไม่ถ้าเก่งแล้วนี่ก็ซ่อมในแผงนี้ไปเลยนะครับซึ่งก็จะมีความยากลำบากเพราะว่าตรงนี้ดูง่ายเพราะว่าถอดออกมานะครับถอดออกมาดูง่ายแต่ถ้าเป็นเครื่องจริงก็จะวุ่นวายซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็วิธีการถอดแผงตั้งหรือจะเปลี่ยนใหม่ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมมองว่าการเป็นใหม่มันไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดก็คืออยากจะให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้กระบวนการทำงานของบอร์ดแล้วก็รู้อย่างลึกซึ้งนะครับรู้อย่างเข้าใจรู้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เราจะได้ต่อยอดไปในเครื่องอื่นๆได้นะครับก็เลยทำเจ้าตัวเทสเตอร์บอร์ดแล้วก็เป็นคู่มือนี้ออกมานะครับก็ยังไงก็ต้องขอฝากทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ